สบายดีมื้อนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งมักซุมฟาดเนาะจะไปพบยิงนกกินมักซุมฟาดอยู่ยอดห้วยเนาะอยู่ในป่าดงพู้นแหละเนาะอันนี้ก็ไปนำกัน2-3คนกำลังสิย่างไปหาต้นซุมฟาดพุ่นแหละเนาะใกล้สิฮอดกกมันแล้วฝากติดตามช่องเลยเด้อช่องใหม่เนาะแหมมาฮอดนี้มาฮอดกกก็เกียมสิยิงเนาะแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วตอนยิงเนาะสิได้เอ่อส่องๆแล้วก็ถ่ายเอาแต่บอนที่ตามกันรอเวลา ตอนเก็บนกก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามีผู้เก็บแล้วก็บ่ได้ถ่ายเนาะเขาเจ้าเก็บมาแล้วก็มีแต่ว่ากองไว้แล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะมีนกคนโดกนกฮวกแล้วก็อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายลงน้องถ่ายลงต่างเนาะกินข้าวแล้วก็สิกลับบ้านเนาะขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมก็ขอบใจที่มาติดตามเนาะ